นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ACS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพบกันทางการ reaction นะผมวันนี้กับพี่แฮมนะครับเป็นการทันซีรีส์เรื่องข้ามฟ้าเคียงเธอ EP 23นะครับผมอาทิตย์นี้มาช้าเนาะเพราะว่าเพิ่งออกจากโรงพยาบาลมานะครับผมก็อาการดีขึ้นเล็กน้อยก็เลยคิดว่าเดี๋ยวมา reaction เลยดีกว่านะครับผมก็เพราะว่าไปโรงพยาบาลเพราะว่าเป็นโรคไข้เลือดออกนะครับผมมีการพูดลงไปใน TikTok แล้วแหละอธิบายไปแล้วนะฮะแต่ตอนนี้เกล็ดเลือดมันเริ่มกลับมาขึ้นละนะครับผมก็เลยออกจากโรงพยาบาลได้แล้วก็เดี๋ยวมา reaction กันดีกว่านะครับผมกับเรื่องข้ามฟ้าเคียงเธอ EP 23 EP นี้ไม่อยากดูอะไรทั้งหมดอยากดูแค่อย่างเดียวคือชาครีตายไหมแต่คิดว่าไม่ตายนะเพราะว่าคิดว่าที่เขาตัดตัวอย่างมาน่าจะหลอกนะครับผมที่บอกว่าชาคีเรามาเยี่ยมน่าจะมาเยี่ยมจริงๆน่าจะอยู่ในโรงพยาบาลจริงๆอะไรเงี้ยไม่น่าจะตายอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราดูดีกว่าว่า EP 3นะครับผมเรื่องราวจะเป็นยังไงและการแข่งขันจะแข่งกันต่อได้หรือเปล่านะครับผมไปดูกันครับผมกับข้ามฟ้าเคียงเธอ EP 3ครับผมแต่ก่อนอื่นเลยขอบคุณก่อนนะฮะทางดูมันดีแล้วก็ไอฉีอีที่อนุญาตให้เบรกชันได้นะครับไปดูกันเลยครับกับข้ามฟ้าเคียงเธอ EP 3ครับไปเลยเกิดอะไรขึ้นให้คนรีบออกไปตามหาคณินด่วนหานคุมตัวแจ้งชายวสินสวัสดิ์มึงตายซะเถอะสวัสดิ์ทวงสักรีสักรี สักที สักรีพระองค์จะให้หม่อมฉันกับคณินจากไปทั้งแบบนี้ โดยไม่ได้พบหน้าเจ้าชายทารินเลยหรือเพคะ ขอหม่อมฉันรออีกสัก2-3 วัน ไม่ได้ อันนี้คืออดีตเนาะ สถานการณ์ตอนนี้มันวุ่นวายมากเกินไปทารินเองก็เห็นด้วยกับเรา และฝากให้ขอโทษเจ้าและคณินด้วยที่มาส่งไม่ได้คณินหายตกใจแล้วยังเรื่องเมื่อวาน คณินไม่เป็นไรเพคะ แล้วเจ้าล่ะขนาดในวังมีทหารอารักขาอยู่ตลอดเวลามันยังกล้าบุกเข้ามาเชื่อเราเถอะไม่มีเวลาแล้วจริงๆพวกเจ้าต้องรีบไป หม่อมฉันเข้าใจเพคะ แต่ว่า จงรีบไปและรักษาตัวเองไว้ให้ดี
พอทุกอย่างสงบเรียบร้อยแล้วเราจะไปรับเจ้ากับคณินกลับมา เพคะ หม่อมฉันทูลลา แล้วก็วิรุณรู้ว่าจะไป ก็เลยส่งคนไปตามฆ่าแน่เลย ชิตาอยู่ก่อน เราเชื่อในฝีมือเจ้า ช่วยอารักขาเจ้าหญิงคุณิตาและเจ้าชายคณิน เราจะส่งทหารฝีมือดีไปช่วยดูแลด้วย ส่วนชรันนั้นจะอยู่ในความดูแลของเราจนกว่าเจ้าจะกลับจากอังกฤษ หม่อมฉันเกรงว่า อาจไม่เหมาะสมไหมคะ ตระกูลพิทักษ์เทวาจงรับภักดีมาตลอด เราจะให้ชลันเป็นหลานบุญธรรมของเรา คงจะไม่มีอะไรไม่เหมาะสมมั้ง ตามนี้ เด็ดขาดมากและอันหนิงเล่น ขอบพระทัยเพคะ จริงจังมาก ก็คือบ้านนี้แคสเนาะเห็นบ้านนี้มีลูกออกมา มีนานครินทร์ก็คือไม่โอเค และสำหรับข่าวที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยในขณะนี้นะคะ นั่นก็คือเหตุการณ์ในการแข่งขันราชประเพณีรอบยิงธนูที่เมืองมีนานครินทร์ค่ะ อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นเลยนะคะ ว่าในระหว่างการแข่งขันยิงธนูได้เกิดเหตุระเบิดขึ้นค่ะ แล้วก็ยังมีการรายงานด้วยนะคะว่ามีบุคคลภายนอกลักลอบเข้าสู่เขตการแข่งขัน เพื่อสังหารท่านหญิงท่านชายค่ะ คณินอาจเจ็บอะไรหรือเปล่าลูก เล็กน้อยพะยะค่ะ แต่จัดการเรียบร้อยแล้ว ลูกไม่เป็นไรจริงๆพะยะค่ะ แล้วอาการของเสด็จปู่เป็นยังไงบ้างพะยะค่ะ คณะแพทย์ได้ผ่าหัวกระสุนออกแล้วนะ เพียงแต่ว่า ขออภัยพะยะค่ะ อาการขององค์เจ้ามหาชีวิตพ้นขีดอันตรายแล้วพะยะค่ะ ไม่รู้ว่าฝั่งหลังจากนี้องค์เจ้ามหาชีวิตจะคิดได้หรือเปล่านะว่าสิ่งที่ทำไปทั้งหมดมันทำให้วุ่นวายขนาดนี้พี่รัน ขอบคุณที่คอยปกป้องนินและอัศวเทวาทินมาตลอดนะครับ มึงปกป้องมันทำไม มึงไม่รู้เลยว่าคนที่ทำให้แม่มึงตายก็คือมัน เรื่องแม่พี่รัน ที่เจ้าชายวสินทร์พูดบอกนินได้ไหมว่ามันหมายถึง เสด็จปู่ทำให้แม่พี่รัน เน้นฟังพี่นะ พี่รู้เรื่องนี้อยู่แล้วครับ เรื่องในอดีต มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับนินเลย พี่ไม่แน่ใจว่านินควรรู้เรื่องนี้ไหม ทำไมล่ะครับ พี่ไม่อยากให้นินคิดมาก อืม แต่นินก็รู้แล้วจากเจ้าชายวสินทร์ให้นินรู้ทั้งหมดเถอะครับ เริ่มจากเรื่องข
คนที่ทำให้แม่พี่จากไปคือเสด็จปู่เหรอ ที่จริง พี่ก็เคยคิดแบบนั้น แต่มันไม่ใช่ น่าจะคือวิรุณนั่นแหละ พอรู้ความจริง ชิตา เราขอโทษ ท่านหญิงขอโทษหม่อมฉันทำไมพี่คะ ชิตาต้องเสียสละชีวิตครอบครัวเพื่อมาดูแลเรา เป็นเกียรติของหม่อมฉันต่างหากพี่คะ แต่ชรายังเด็กมาก เมื่อวันหนึ่งที่เขาโตขึ้น เขาจะเข้าใจหม่อมฉันเองพี่คะ คนตามมาแล้วนั่นน่ะ หม่อมฉันขออภัย หูยถ่ายฉากนี้ถ่ายยากจริงอ่ะ ฝนตกด้วยขับรถด้วยเนี่ย ในวางต้องมีหนอนปัดไฟ อย่างที่นินรู้อยู่แล้วว่าเป็นฝีมือของเจ้าชายวสินทร์ที่ต้องการลอบปลงพระชนเจ้าหญิงคุนิตาและตัวนี้ คนที่เห็นเหตุการณ์ในคืนนั้นก็คือคุณทัตนัย รับคณินไปเลี้ยง จิตาจิตาจิตาเอาไปแล้วไปเจ้าหญิง ตอนที่คุณทัตนัยมาที่บ้านพี่คงแอบตามขึ้นรถคุณทัตนัยไป อ๋อ ก็เลยเจอฉากฝนตก ก็เลยกลัวฝน คงเป็นเพราะวันนั้น จะเข้าไปนะครับ เลยทำให้พี่ไม่ชอบฝน ซีนนี้แบบซีนใหญ่เนี่ยเครื่องพ่นน้ำนี่เท่าไหร่เนี่ย ถ้างั้น ที่เจ้าชายวสินทร์พูดมันก็ไม่ผิดนะสิครับ เพราะอาสวะเทวนาที ไม่ใช่ครับ หน้าที่ที่พิทักษ์เทวามีต่ออัศวะเทวทินคือ ปกป้อง ดูแล รักษาและซื่อสัตย์ต่ออัศวะเทวทิน ไม่ใช่เพราะเป็นคำสั่งใคร แต่เป็นเพราะคำสัญญาครับ ว่าพี่ไม่โกรธนินเหรอว่าให้พี่ต้องจากไป
แต่นินกลับเป็นคนที่รอด พี่ดูเป็นคนไม่มีเหตุผลขนาดนั้นเลยเหรอ ก็ถ้าเป็นนินไม่รู้เลยว่า พี่ไม่โกรธนิน พี่ไม่โกรธใครเลยครับ ทุกอย่าง เป็นเรื่องที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น เจ้าชายวสินเองก็สิ้นพระชนม์แล้ว แต่นินจะสู้หน้าพี่ได้ยังไงอะเหมือนนินเป็นต้นเหตุที่ทำให้แม่พี่ ตอนนั้นนินยังเป็นทารกอยู่เลยนินจะเป็นต้นเหตุได้ยังไงครับ แต่ว่า พี่ต้องขอบคุณมากกว่า ที่นินกลับมาที่มาดีกับพี่ และถ้าพี่ไม่เจอนิน พี่คงไม่รู้สึกแบบนี้ รู้สึกแบบนี้ รู้สึกว่า ถ้าเราใช้หัวใจดูแลสิ่งไหน เราจะรัก และห่วงแหนสิ่งนั้นทั้งชีวิต คือ นั่นซีนนี้ดีจังเลยอ่ะโอ้การแสดงของซีนนี้คือแบบเลเวลอัพดูแบบเชื่อไปหมดเลยอ่ะชาครี รอด ชัวร์ฮะ การผ่าตัดเสร็จเรียบร้อยดีนินไม่ต้องเป็นห่วง ชาคีแค่ต้องพัก ลงอก ชาครี พ่อป้า ชาครี พ่อป้า เดี๋ยว อ๋อน อนลงไปเลย ไม่ได้นะพี่ค่ะ ไม่ได้อะไร เดี๋ยว คนเพิ่งฟื้นจะลุกขึ้นมาทำไม ชาครีเรามาเยี่ยมหายเร็วๆนะ ป้าบาทบอกปุ๊บกระหม่อมก็หายปั๊บเลยพี่ค่ะ แล้วป้าบาทปลอดภัยดีใช่ไหมพี่ค่ะ ยังจะห่วงคนอื่นอีก แล้วปลอดภัยดี เป็นไงบ้างชาครี ดีขึ้นแล้วพี่ค่ะ คณินพ่อจะมาบอกว่าอาการของเจ้าหมาชีวิตเนี่ยดีขึ้นแล้วแต่พระองค์จะต้องเสด็จกลับไปรักษาตัวต่อที่กรุงดาวินตามคำแนะนำของคณะแพทย์เราคงต้องกลับกรุงดาวินกันแล้ว พะยะค่ะ ท่านผู้ชมคะยังจำคลิปของเจ้าชายคาวินจากประเทศบูจากันได้ไหมคะ ที่พระองค์มาร่วมเดินขบวนประท้วงที่อัศวเทวาทินในเอมิลีของเราค่ะ คลิปนั้นเนี่ยนะคะตอนนี้กลายเป็นไวรัลดังไปทั่วเลย หลังจากนั้นก็เลยมีข่าววงในบอกมาว่า เจ้าชายคาวินค่ะถูกเรียกตัวกลับประเทศบูจาโดยด่วน แล้วก็มีประกาศจากสำนักราชวังประเทศบูจาด้วยนะคะว่าการกระทำดังกล่าวของเจ้าชายคาวินนั้น เป็นการกระทำโดยพละการ ทางประเทศบูจาไม่ขอเกี่ยวข้องกับความขัดแย้งภายในประเทศเอมิลีค่ะ เขาเป็นน่าจะงานเข้า เราในฐานะรักษาการแทนองค์เจ้ามหาชีวิต ขอประกาศว่าเจ้าชายวสินได้สิ้นพระชนม์แล้ว
ขอเชิญท่านยืนไว้อาลัยให้กับเจ้าชายวสินทร์ด้วย เนื่องจากตอนนี้มีนานครินทร์ไร้ผู้สืบทอดอำนาจปกครองของหัวเมืองมีนานครินทร์จึงต้องกลับมาสู่ส่วนกลาง เราจะรักษาการควบที่มีนานครินทร์ไปก่อน และการแข่งขันราชประเพณีจะเอาไงต่อ นี่ก็สนใจแต่เรื่องแข่ง เจ้าชาย ขัน ราชตักเรื่องนี้ไม่เหมาะจะคุยในเวลานี้เท่าไหร่นะ ไม่เป็นไร เจ้าชายรัชตาเองก็คงรู้ดี ว่าการแข่งขันรอบแรกไม่โปร่งใส และผลการแข่งยิงธนูก็ถือเป็นโมฆะแล้วเราก็ยังไม่สามารถจัดแข่งยิงธนูตามเดิมได้อีก เราจึงอยากมาปรึกษากับพวกท่านก่อน หมายถึงว่าจะไม่มีการแข่งขันอย่างนั้นเหรอ เราอยากให้อาการขององค์เจ้ามหาชีวิตดีขึ้นก่อน เมื่อถึงเวลานั้นเนี่ยเราค่อยมาพิจารณาเรื่องการแข่งขันราชประเพณีกันอีกครั้ง ขอพูดตรงๆเลยนะ เจ้าชายทาริน หากองค์เจ้ามหาชีวิตเป็นอะไรขึ้นมา การแข่งขัน ยังต้องดำเนินต่อไปไม่ใช่หรือ เจ้าชายรัชตะท่านพูดออกมาได้ยังไงเรื่องนี้ เป็นเช่นที่ท่านชายรัชตาพูด ตอนนี้เราได้ลองประเมินสถานการณ์ดูแล้ว เราก็ยังไม่สามารถรับรองความปลอดภัยของราชวงศ์ทุกพระองค์ได้ แต่ถ้าหากเกิดอะไรขึ้น จะไม่แย่ยิ่งกว่าเดิมหรือ ก็คืออะไรเลื่อนการแข่งไปก่อนเหรอ โถ่เว้ย ไอ้พวกอสวเทวาทิน มันไม่ต้องการให้ฉันได้บัลลังก์มันถึงได้ยกเลิกการแข่งขันให้เป็นโมฆะแบบนี้อะทั้งที่แกกำลังจะชนะอยู่แล้ว อะไรของแกวะเนี่ย เฉยเหรอ รู้ไม่ได้อยาก ผมก็ แข่ง ไม่พอใจ หร พะยะค่ะ นี่คือท่าไม่พอใจของแกเหรอ มัวแต่งออยู่นั่นน่ะแกนี่มันไม่ได้เรื่องเลยนะอย่าละพี่ค่ะ เดี๋ยวซวยอีเพทายไปขวางไว้ หลีกไปหลีกไป เจ้าชายลงโทษกระหม่อมแทนเถิดเพคะ พูดอะไรของแกวะฮะนี่แกคิดว่าแกเป็นใคร ฮะ ขอประทานอภัยเพคะกระหม่อมมีบางควร นี่บังควรนี่บังควรจะมายืนเกะกะ ไม่ต้องลุกคราวนี้ จะให้รามินสั่งสอนแก ว่าใครคือนายใครคือทาสกันแน่ รามิน เหยียบหน้ามัน เหยียบหน้ามัน โอ้ยพ่อนี่พ่อแบบนี้นี่แบบปวดหัว อย่าทำนะรามิน กระหม่อมขอปฏิเสธ แกอยากให้ฉันโมโหมากกว่านี้ใช่ไหมท่านสั่งให้แกเหยียบหน้ามันเดี๋ยวนี้ เหยียบสิ พ่อเขาขาดเราเขาก็แข่งราชประเพณีไม่ได้ เหยียบ โอ้เป็นเด็กที่แบบถูกเลี้ยงมาด้วยความกลัว แล้วก็กลัวเพทายจะโดนหนักกว่านี้ก็ต้องทำโอ้ย เหยียบหน้ามันสิ มันจะออกไปจับวงวนนี้ได้ไหมเนี่ยไอรามินเนี่ย โอ้ย อย่างนั้น ครั้งนี้รู้แล้วใช่ไหมว่าใคร
รคือนาย ใครคือท่า ไปขอโทษเขาหน่อยก็ได้นะ ลงไปกอดเขาหน่อยก็ได้ โอ้ยบท องค์ชายจบไปชีวิตเนี่ยไม่ต้องทำอะไรแล้ว รักก็รักไม่ได้ รักก็รักไม่เป็นไม่รู้จะดูแลเขายังไง ลงไปกอดเขาหน่อยไปขอโทษเขาหน่อยนะครับมาโกรธเขาอีก ขี้ขาด ขี้ขลาดต้องมาแล้ว ที่ผ่านมากระหม่อมเจ็บกระหม่อมน้อยใจ แต่เป็นเพราะว่ากระหม่อมรู้ว่า มีฝ่าบาทอยู่เพราะว่าฝ่าบาทจะปกป้องกระหม่อม เราก็ปกป้องเธอมาเสมอไม่ใช่เหรอ ที่ผ่านมาก็ไม่มีใครกล้ามายุ่งกับเธอทั้งนั้น แต่ไม่ใช่กับเจ้าชายราชสถัดไม่ใช่ไหมเพคะเราพยายามแล้ว อย่าร้องไห้นะพี่นะ ขอจิบน้ำหน่อยนะคะ ต้องกินน้ำเยอะ ถ้าผมต้องขอปฏิเสธตอบสั่งนี้พี่ค่ะก็บอกทำไม่ได้ เรื่องของฝ่าบาทกับกระหม่อมขอให้มันจบลงที่ตรงนี้เถิดพี่ค่ะ ๆวายตายแล้ว เธอรู้ตัวหรือเปล่าว่าพูดอะไรออกมา กระหม่อมทูลลา ถึงแม้ว่าเรื่องบนเตียงกระหม่อมจะยอมเป็นทาสรับใช้ฝ่าบาททุกประการไม่ได้แต่ในชีวิตจริงกระหม่อมมีศักดิ์ศรีของกระหม่อมและกระหม่อมต้องการได้รับเกียรติในฐานะคนรักเธอจะไปไหนไม่ได้ สงสารแต่ทำอะไรไม่ได้ ขอบคุณที่ปกป้องนินนะครับ คุณนิตา คุณแม่ แล้วก็คุณแม่ของพี่ชรัน คุณชิตา
ขอบคุณนะครับ ที่ดูแลและปกป้องอัศวเทวาทิน งั้นเดี๋ยวนินไปรอตรงนู้นนะ ดันรู้ว่าแม่ชอบดอกกุหลาบปกป้อง ดูแล รักษาและซื่อสัตย์ต่ออัศวเทวาทินดันทำหน้าที่ ในฐานะผู้นำตระกูลคัตเทวาต่อจากแม่แล้วนะครับ พี่รันคุยกับแม่เร็วจัง จริงๆคุยนานกว่านี้ก็ได้นะ ยังรอได้ ขอบคุณครับ ขออภัยพะยะค่ะ เจ้ามหาชีวิต ฟื้นแล้ว เนื่องจากเจ้ามหาชีวิตทรงฟื้นแล้ว พระองค์จึงมีรับสั่งกับเราให้เรียกประชุมราชวงศ์เราจึงเชิญทุกท่านมาในวันนี้ ทางทวิตเมธาขอแสดงความยินดีด้วยที่องค์เจ้ามหาชีวิตทรงฟื้นแล้ว ผู้ชมพิสุทธิ์ขอแสดงความยินดีกับข่าวดีนี้ด้วย ขอให้พวกเราเข้าเยี่ยมเลยได้หรือไม่ อยากจะพิสูจน์ไงมาฟื้นจริงหรือเปล่า เราต้องขอขอบใจในความห่วงใยของพวกท่านที่มีต่ออัศวเทวาทิน แต่พระอาการยังน่าเป็นห่วง ยังคงไม่สะดวกให้เข้าเยี่ยมในตอนนี้ คิดว่าวันนี้จะได้มีโอกาสได้เข้าเยี่ยมองค์เจ้ามหาชีวิตซะแล้ว ถ้าไม่ให้เข้าเยี่ยมแล้วนัดประชุมราชวงศ์คืออะไร พระองค์เจ้ามหาชีวิต ทรงมีรับสั่งถึงการแข่งขันราชประเพณีพระองค์ทรงต้องการให้การแข่งขันดำเนินต่อไป เหลือฟันดาบ องค์เจ้ามหาชีวิตเนี่ยทรงคิดว่าให้การแข่งขันราชประเพณีเป็นไปอย่างดั้งเดิมน่าจะดีกว่า คือการแข่งขันฟันดาบรอบสุดท้าย แล้วตัดสินแพ้ชนะไปเลย ขออนุญาตเจ้าชายทารินกระหม่อมมีเรื่องจะแจ้งให้ทราบ เชิญเจ้าชายชนา ถอนตัวเหรอ กระหม่อมได้ไตร่ตรองมาดีแล้ว เพื่อความปลอดภัยของทายาททางทวิตเมธาจะไม่เข้าร่วมการแข่งขันราชประเพณีต่อ ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับท่านหญิงเอวา ลูกสาวที่เราภาคภูมิใจ พูดได้เต็ม หลานทุ่มเทกับการฝึกมา ลูสาว ตลอ ที่ ด ภาคภูมิใจ สิทธิในการแข่งขันของทวิตเมธาเนี่ยเป็นสิทธิ์ของหลานตามทำนองครองธรรมอยู่แล้ว คือบางที ยิงจะพิสูจน์ตัวเองให้ท่านพ่อได้ดู นี่เลยแค่ต้องการพิสูจน์ตัวเองแล้วพอแล้วพ่อ ฝีมือ พ่อ การยิ รั ง ก ธนู แล้ว ของท่านหญิงยอดเยี่ยมมากเพคะ ลูกสาวที่ภาคภูมิใจ หญิงตั้งใจฝึก เพราะหญิงไม่อยากแพ้ใคร และอยากพิสูจน์ตัวเอง ขอประทานสำหรับวิสัยทัศน์ของท่านหญิงเอวาพะยะค่ะ น้องหญิงเองก็เรียกร้องกฎหมายเพื่อความเท่าเทียมได้ดีมากเลยนะ หญิงอยากพิสูจน์ว่าการที่หญิงเป็นผู้หญิง ก็ไม่ได้ทำให้ด้อยไปกว่าใคร จนกระทั่งเจอเหตุการณ์วุ่นวายในการแข่ง การแข่งขันครั้งนี้มันไม่ใสสะอาดแล้วนะเอวา น้องหญิง ท
ำให้รู้ว่าการแข่งครั้งนี้ก็แค่เกมชิงอำนาจ หญิงไม่จำเป็นจะต้องพิสูจน์อะไรเลยทวิตเมทาขอถอนตัวไปค่ะ เป็นแค่เกมชิงอำนาจที่ แล้ว ไม่ เรา ใช่ ข เว อ ที สรุป ที่จะ ว่า ให้ฉันต้องมาพิสูจน์ การ ว่า แข่ง ฉัน ขัน เก่ง ฟันดาบจะเหลือเพียงแค่2 ตระกูลเท่านั้น คืออัศวะเทวาทิน และผู้ชงพิสุทธิ์ราเมนคณิน ไม่มีอะไรขัดข้องใช่ไหม เพื่อครับ เสด็จพ่อ กระหม่อมขอแสดงความคิดเห็นได้ไหมพะยะค่ะ ว่ามาเถอะ กระหม่อมคิดว่าสถานการณ์ในขณะนี้ยังไม่ค่อยเหมาะนักที่จะจัดแข่งราชประเพณีต่อ พวกเรารอให้พระอาการขององค์เจ้ามหาชีวิตดีขึ้นก่อนดีกว่าไหมพะยะค่ะ คงจะไม่ได้ เพราะพระองค์เป็นคนรับสั่งด้วยพระองค์เอง ว่าให้การแข่งขันดำเนินต่อไปให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ นั่งลูก เรายังมีอีกเรื่องที่อยากจะแจ้งให้ทุกคนได้ทราบ ทางสำนักราชวังจะประกาศถึงเรื่องการสิ้นพระชนม์ของเจ้าชายวสินทร์จากอุบัติเหตุในระหว่างการเดินทาง และหลังจากนั้นจะมีการส่งสารแสดงความเสียใจไปยังเหล่าญาติสายรองของมีนานครินทร์ การตัดสินใจนี้ดีที่สุดแล้ว แต่เรื่องการปกครองหัวเมืองมีนานครินทร์จะทำยังไง ในเมื่อเจ้าชายวสินทร์ไม่มีทายาท ให้ทางมีนานครินทร์แต่งตั้งผู้นำจากความเหมาะสม จะดีหรือไม่ เห็นด้วยกระหม่อมสำนักพระราชวังต้องคัดเลือกผู้นำที่มีคุณสมบัติที่เหมาะสม ความคิดของรามินดีมาก แต่ผู้นำไม่ใช่ตระกูลมีนานครินทร์เนี่ยน่าคิดนะ การที่เราปกปิดความจริงให้กับทางมีนานครินทร์ก็ถือว่าเป็นการให้เกียรติเพียงพอแล้ว เช่นนั้นเราคิดว่าให้ทางสำนักราชวังคัดเลือกผู้นำของมีนานครินทร์ที่เหมาะสมมา แล้วเราค่อยหาเรื่องนี้กันอีกครั้ง แล้วเหตุใดทำไมเราถึงไม่ให้ประชาชนมีนานครินทร์มีสิทธิ์เลือกผู้นำด้วยตัวเองหรือพะยะค่ะ ไม่เห็นด้วย ประชาธิปไตยไม่ใช่ใช้กับเหตุการณ์แบบนี้ ไม่เห็นด้วย ระบบเสียเลย เป็นคำถามที่น่าสนใจจริงๆคณินคงหมายถึงการเลือกตั้งใช่ไหม พะยะค่ะ ขอบใจมากสำหรับคำถามที่ตรงไปตรงมาเช่นนี้ แต่เขาต้องขอปฏิเสธ ส่วนเรื่องผู้นำของมีนานครินทร์เนี่ย ก็ให้เป็นไปตามที่เราบอกไว้ก่อนหน้านี้ พ่อคุยด้วยได้ไหม เสด็จพ่อ ลูก ลูกผิดหวังในตัวพ่อเหรอ ลูกแค่นึกว่า ลูกเพียงเห็นว่าเรามีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลง พ่อรู้นะว่าลูกอยากเปลี่ยนแปลง อยากให้เอมิลีมีประชาธิปไตย แต่มันมีอยู่คำตอบเดียวเท่านั้นลูก ลูกต้องชนะ คือลูกต้องแข่งฟันดาบให้ชนะเท่านั้น แล้วลูกมาเปลี่ยนเอง ถ้าเราชนะเสด็จพ่อจะเปลี่ยนแปลงการปกครองหรือไม่ค่ะ พ่อจะทำให้ดีที่สุด แล้วทำไมในที่ประชุมเมื่อกี้เสด็จพ่อต้องปฏิเสธลูกด้วย มันเร็วเกินไป สิ่งที่ลูกอยากจะทำเนี่ย คือการบอกทุกคนในห้องนั้นยอมสละอำนาจที่ตนมีอยู่ มันไม่ใช่เรื่องง่ายที่ใครจะยอมแบบนั้นแล้วนะลูก แล้วเสด็จพ่อยอม ถ้าลูกชนะลูกก็คอยดูเอาเองในอนาคตก็แล้วกัน
นินเสด็จปู่ฝากพ่อมาบอกลูกด้วยว่าพระองค์ขอโทษ ปิดข่าวเรื่องกบฏได้เรียบร้อยดีนะ เนี่ยครับ ขนาดพ่อบ้านคนสนิทก็ยังหักหลังได้ตัวที่เราไม่รู้นักแค่นักขายอะไรเลย วิรุณจากไปแล้วนะพะยะค่ะ ก็ควรจะเป็นอย่างนั้นนะ ลูกไปทำหมอดีกว่า ไม่ต้องขอโทษด้วยนะซาลินฉันเองก็เสียใจต่อการกระทำของฉันที่ทำกับเธอนะเอมิลี เสด็จพ่อคือทำเพื่อตระกูลของเราและเอมิลีทั้งนั้น จึงแม้ว่าข้ออ้างนี้จะทำให้เราดูดีนะแต่เราเองก็เป็นคนที่คิดเส้นทางเดินและบังคับให้เราทำทุกอย่างตลอดชีวิตซึ่งลึกๆเรานั้นอาจจะไม่พอใจก็ได้ถ้าที่ฉันไม่บอกเธอเรื่องคณินก็อาจจะทำให้เธอเสียใจมากเลยใช่ไหมคำขอโทษของเราอาจจะไม่ได้ช่วยอะไรเลยก็ได้ ลูกเคยเสียใจในช่วงเวลาหนึ่งแต่ตอนนี้มันผ่านไปแล้วเรามาช่วยกันแก้ไขสิ่งที่ผิดพลาดไปด้วยกันดีกว่านะพะยะค่ะ ถ้าฉันจะตายจากไปก่อน วันแข่งขันให้ปิดข่าวไปก่อนนะรอให้การแข่งขันฟันดาบมันจบเสร็จสิ้นไปสักก่อนแล้วค่อยประกาศ ลูกจะทำอย่างนั้นได้อย่างไร ในตลอดชีวิตที่เราเกิดมาก็เพื่อจะทำให้อสวเทวาทินรุ่งโรจน์และแม้วันที่เราจะตายจากไปก็จะไม่ขัดขวางความรุ่งโรจน์ของตระกูลso powerful มาก คณินจะต้องนำชัยชนะมาให้แน่ๆเราเชื่อเช่นนั้นพักขอโทษคณินแทนฉันด้วย พ่อเสียใจมากที่เป็นต้นเหตุที่ทำให้ทุกอย่างกลายเป็นแบบนี้ ลูกช่วยแข่งฟันดาบเพื่ออสวเทวาทิน และเอาชัยชนะมาเพื่อเอมิลีลูกทำได้ไหม นอนด้วยกันเลยแล้ว เหรอเลยเหรอสามีมาก เป็นอะไร กังวลเรื่องพวกนี้เหรอ มินอยากเปลี่ยนแปลงเอมิลีอ่ะมินอยากช่วยแก้ปัญหา แต่ถ้าพรุ่งนี้มินแพ้
ไม่ แพ้ ต้อง แล้ว คิดอะไร ไม่แพ้แล้วทรงเนี้ย นินทำเต็มที่ก็พอ พลังเต็มกระหม่อมแล้ว มันกดดัน ความกดดันที่ไม่มากเกินไป มันเป็นแรงผลักดันที่ดีนะ แต่นี่มันมากเกินอ่ะมีนอนไม่หลับเลย ถ้านินนอนไม่หลับ พี่จะไม่หลับเป็นเพื่อน หนักเลยนะ ไหวไหม Red. Alex. Alex. Red. Alex.เก่งมากลูก เก่งมากเก่งมากเก่งมากเก่งที่สุดเลย ถ้าถึงกับชนะฉลันได้เนี่ย ก็หมดห่วงแล้วล่ะ อ่อนให้หรือเปล่า งั้นนินขอแข่งกับพ่อต่อเลยนะ ไปเปลี่ยนชุดมาแข่งกับนินนะพ่อ นะพ่อแข่งกัน พลังใจเต็มเปี่ยมมากอะ เก่งมากลูกวางนะวางเอามาสิจะถอยทำไมอ่ะ ไหนมีอะไรโชว์มาให้หมดเลยเฮ้ยอะไรนี่เนี่ยนี่เนี่ยมา ว้าวเดี๋ยวขาพีก นี่เป็นไรไหมลูกเย้นินชนะแล้ว นินชนะ กี่ปีก็มุกเดิมนะเราอ่ะ ไอ้กล้อง ลุกขึ้นมา แกถึงจะเอาชนะไอ้คณินได้ ลุกขึ้น ไม่ต้องเข้าไป เอาความกด ลุกขึ้นมา ดั คำนึ น ง ของพ่อ มาลงที่ลู อีก ก นิดเดียว ผู้ชมพิสุทธิ์จะเป็นใหญ่ที่สุดในแผ่นดินแล้ว ลุกขึ้นมา ตอนอดีตพ่อก็แพ้ทารินมาหรือเปล่า พักสักหน่อยไหมพี่ครับ เพทาอยู่หรือเปล่า คุณเพทายไม่ได้มาที่นี่เลยพะยะค่ะ
โอ้โหเวทีฟันดาบวันลังอลังการมาก มาคอยดูแลเรานี่หายดีแล้วใช่ไหม กระหม่อมบอกแล้วไงเพ่ค่ะ ว่ากระหม่อมหายตั้งแต่วันที่พระองค์มาเยี่ยมแล้วเพ่ค่ะสู้ๆนะเพ่ค่ะ แค่พลังใจก็ไม่เท่ากันแล้วอะคนหนึงมีแต่ความกดดัน แต่คนหนึงมีพลังใจเต็มเปี่ยม หายใจด้วยครับนินต้องหายใจ หายใจเข้า หายใจออก ดีขึ้นไหม โซนะครับนี่ทำได้ การแข่งขันราชประเพณีฟันดาบระหว่างท่านชายรามินผู้ชงพิสุทธิ์และท่านชายคณินอัศวะเทวาทิน กระหม่อมขอเรียนเชิญท่านชายคณินและท่านชายรามินประจำที่เป็นครับนี่คือการแข่งขันที่ยิ่งใหญ่ที่สุ ซี ด นเลิศมาก ในรอบหลายทศวรรษของประเทศเดนมาร์กของเราเพราะนี่คือการแข่งขันระหว่างราชสกุลผู้ชงพิสุทธิ์และราชสกุลอัศวะเทวาทิน On God จบตรงนี้แน่นะ Break อะไร โอ้ย ขอแสดงความยินดีกับ เสด็จปู่ คเนน มีเงินคงยืนยันคำเดิม เหมือนตอนแรกที่ตอบพี่ดันว่านี่เป็นคนธรรมดา ถ้ามีเวลาว่างก็ต้องโทรหา กลับ นิน ไป ด้ อ วย ยู่ที่อังกฤษเหรอ โทรมาบ่อยๆเลยนะ ลาก่อนนะครับคุณชรัน ชาคลีจะไปลอนดอน ตอนนี้ถึงเวลาสมควรแล้ว ของมั่น ดูทรงนี้ก็เดาไม่ยากแล้ว ก็ชนะนะฮะ แล้วก็ปล่อยให้คุณพ่อปกครองไป ตัวเองก็ไปใช้ชีวิตอยู่กับทัดดนัยที่ลอนดอน แล้วก็มีชาครีตามติดไปด้วย แต่ก็ด้วยความที่เป็นคุณชรันเนาะเขาเป็นตระกูลพิทักษ์ก็ต้องเป็นคนพิทักษ์คุณทารินต่อแน่นอน เพราะฉะนั้นก็คือคงไม่ได้ไปไหน คงอยู่ที่นี่ ก็เลยมีการให้ของมั่นกันอะไรแบบนี้ เดี๋ยวรอดูอีพีหน้า ว่าการแข่งจะเป็นยังไงตอนฟันบาปมันจะสนุกแค่ไหนนะครับผมจะคิดว่าก็นั่นแหละจบด้วยการที่คณินชนะอยู่แล้ว แต่มันจะแบบมันน่าจะชนะแบบจนเจียนเฉียดฉิวอะไรอย่างเงี้ยแหละโอเค แล้วก็ต้องมาลุ้นกันต่อว่าเพทายกับตัวของรามินเนี่ยจะยังไงคู่กันหรือเปล่ารามินเป็นคนขี้ขลาดจริงๆในความเห็นพี่แฮมที่ตอนที่ดูอยู่เนาะก็รู้สึกว่าก็เข้าใจ
ปมของชีวิตเขาเนาะเขากลัวสิ่งเวลาเรากลัวสิ่งหนึ่งมากๆครับผมเราจะไม่กล้าที่จะชนะมันง่ายๆหรอกบางทีเรายอมแพ้มันด้วยซ้ำมันเหมือนจริงๆมันคือความกลัวของคุณพ่อที่พ่อสั่งสมมาให้รามินตั้งแต่เด็กนะทำให้รามินไม่กล้าที่จะขยับไม่กล้าที่จะทำอะไรไม่กล้าที่จะแสดงออกทางความคิดไม่กล้าที่จะชนกับพ่อของตัวเองถามว่าเวลาเราเป็นคนดูเนาะเหมือนกับว่าทำไมถึงทำไม่ได้แต่น้องนึกถึงเวลาเรากลัวอะไรสักอย่างหนึ่งสิครับเรายังเอาชนะความกลัวในใจเราลึกๆไม่ได้เลยเช่นเราอาจจะกลัวแมงมุมเราอาจจะกลัวแมลงสาบเราเคยชนะมันหรือเปล่าลองคิดแค่นี้พอถ้าเราไม่เคยชนะมันเลยแสดงว่าความกลัวพวกเนี้ยมันเป็นความกลัวที่มันถูกฝังอยู่ในจิตใต้สำนึกเราให้สั่งให้เรากลัวเพราะฉะนั้นมันยากมากๆที่รามินจะชนะพ่อของตัวเองได้แต่มันคือความที่ไม่กล้าชนะมันลามไปสู่จุดที่เหมือนกับแบบเรากำลังทำร้ายคนรักของเราด้วยเรากำลังดูถูกคนรักของเราด้วยเรากำลังทำในสิ่งที่มันเกินเลยกว่าที่ควรจะเป็นอะไรเงี้ยโดยที่เราไม่สนใจเพราะเรากลัวในสิ่งที่อยู่ตรงหน้ามากกว่าเนาะมันก็ทำให้เขาไปเหยียบหัวเพทายแล้วก็ยอมทำตามคำสั่งของพ่อโดยที่ไม่ปฏิเสธอะไรอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เพทายรู้สึกว่าในความที่ฉันรู้จักรามินมารามินควรจะโตกว่านี้ได้แล้วรามินควรต้องชนะในสิ่งที่ควรจะแบบชนะในสิ่งที่พ่อสั่งในสิ่งที่มันไม่มีเหตุผลได้แล้วอะไรเงี้ยเขาก็มีความคาดหวังตรงนั้นนะเนาะแต่เขาก็ไม่คิดว่ารามินจะกลัวขนาดนั้นไม่คิดว่ารามินจะทำในสิ่งที่เขาไม่คิดว่ารามินจะกล้าทำอะไรเงี้ยมันก็เลยกลายว่าเขาก็เลยไม่โอเคกับความอ่อนแอของรามินแบบนี้แล้วก็ไม่ให้เกียรติเขาในฐานะคนรักเลยเลือกที่จะจากไปนะครับผมก็คงคิดว่าคงมาแอบดูตอนแข่งแหละไม่น่าจะหายไปขนาดนั้นเลยรอดูว่ารามินจะทำยังไงกับการที่จะชนะทั้งพ่อเพราะว่าเขาต้องแพ้เนาะเขาคงโดนพ่อด่าแหละแต่มันคือโอกาสครั้งนี้ครั้งสุดท้ายเราไม่แน่ใจความสัมพันธ์ของเขากับพ่อหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรนะแล้วก็คิดว่าเขาจะเลือกทางที่ไปเจอเพทายด้วยก็ไม่รู้จะเป็นยังไงเหมือนกันส่วนเรื่องของคาวินโดนเรียกกลับประเทศตัวเองเนาะเพราะมีปัญหาเรื่องความขัดแย้งอันตัวเองไปแบบว่าไปประท้วงก็ไม่รู้ความสัมพันธ์ของเขากับตัวของเจจะเป็นยังไงต่อไปอันนั้นก็อีกเรื่องนึงเหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวต้องรอดูว่าจำเป็นไหมว่าตัวซีรีส์มันต้องแบบคลายของทุกปมและคลายของความสัมพันธ์ตัวละครให้หมดอะไรเงี้ยแต่ก็คิดว่าจำเป็นนะเพราะว่าปูมาขนาดนั้นแล้วนะครับผมโอเค EP นี้ชอบเรื่องนึงตรงที่ว่าชาคริมไม่ตายเนี่ยชอบอยู่แล้วแต่ที่แน่คือชอบตอนที่ทวิตเมทาเขาสละว่าเขาไม่แข่งละพอมันไม่ใช่เวทีของการแข่งสำหรับเขาอีกแล้วเขาไม่ต้องพิสูจน์อะไรอีกแล้วที่เอวาพูดเนาะชอบตรงนั้นเหมือนกันเพราะรู้สึกว่าการที่เขาพิสูจน์ตัวเองมันคือการที่ทำให้พ่อภูมิใจจริงๆการแข่งขันครั้งนี้ไม่ได้ต้องการจะชนะหรืออะไรเลยลึกๆแค่ต้องการให้พ่อภูมิใจแล้ววันนี้พ่อภูมิใจในตัวเขาแล้วพ่อภาคภูมิใจในลูกสาวคนนี้แหละเพราะฉะนั้นเขาไม่ต้องแข่งอะไรอีกแล้วรวมถึงเขารู้แล้วว่าการแข่งขันครั้งนี้มันมีนอกในมีตุกติกทุกคนต้องการอำนาจเขาไม่ต้องการอำนาจเพราะฉะนั้นมันไม่ได้อยู่ในเกมของเขาแล้วก็เลยเลือกที่จะสละถอนตัวออกไปดีกว่านะครับผมโอเคอีกซีนหนึ่งคือซีนเดียวกันในจังหวะนั้นที่พูดถึงการที่ว่าทำไมถึงไม่ให้มีนานาคารินมีการเลือกตั้งและพี่แฮมบอกพูดออกมาตรงๆว่าไม่เห็นด้วยจริงๆในมุมของพี่แฮมอ่ะเรามองการเปลี่ยนแปลงการอะไรสักอย่างนึงเนี่ยมันไม่ใช่เกิดขึ้นในชั่วข้ามคืนการที่คุณพยายามจะทำให้มีนานาคารินมีการเลือกตั้งขึ้นมาถามว่ามันเวิร์กไหมเวิร์กนะมันดีแหละเดโมคราซีเนาะแต่ในประเทศที่เป็นสมบูรณ์ระนาบสิทธิราชย์แบบนี้เนาะมันไม่ใช่เดโมคราซีมันเป็นโมนาคีเนาะมันคือการที่มีกษัตริย์ปกครองมาตลอดไม่ได้มีการเลือกตั้งมาเลยแล้วอยู่ดีเรากำลังทำให้หัวเมืองนึงอ่ะมีการเลือกตั้งขึ้นมาเรากำลังทำให้เกิดรูปแบบที่มีข้อเปรียบเทียบในประเทศของตัวเองพี่แอมเปรียบเทียบเช่นสมมุติว่าถ้าวันนี้กรุงเทพมีเลือกผู้ว่าได้แต่จังหวัดอื่นไม่มีเลือกผู้ว่าเลยสมมุตินะและเป็นจังหวัดที่สำคัญหมดเลยสมมติเป็นจังหวัดแบบหัวเมืองสำคัญหมดเลยหรือไม่มีแบบเลือกนายกเทศมนตรีเลือกอบต.หรือเขตปกครองพิเศษอย่างเงี้ยมันจะเกิดการเปรียบเทียบกันว่าทำไมเขามีเราไม่มีเนาะแล้วมันทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่เร็วกว่าที่เราตั้งใจไว้หรือตามระบอบที่เราวางแผนไว้แล้วมันอาจจะคุมไม่ได้เราว่าการปกครองที่ดีมันคือการที่เข้าใจในหัวอกของประชาชนไม่พอมันคือการที่ต้องคุมความเรียบร้อยและความเป็นระเบียบให้มันอยู่ด้วยนะสิ่งนี้มันทำให้เกิดความวุ่นวายได้ง่ายมากๆหากคุณมีข้อเปรียบเทียบกันระหว่างเมืองต่อเมืองแล้วว่าสิ่งนี้มันอาจจะไม่ควรมันอาจจะต้องเปลี่ยนก็ต้องเปลี่ยนพร้อมๆกันทั้งประเทศ
มันไม่ใช่เปลี่ยนแค่เมืองในเมืองหนึ่งก่อนเพราะฉะนั้นการที่เลือกตั้งราชสกุลที่เป็นราชสกุลรองขึ้นมาเพื่อปกป้องปกครองหัวเมืองมีนครินทร์ก่อนพี่แฮมคิดว่าเห็นด้วยนะแล้วเดี๋ยวคุณชนะทารินขึ้นเป็นกษัตริย์ค่อยว่ากันเรื่องการเปลี่ยนแปลงและการเปลี่ยนแปลงการที่คุณก็จะพูดวันนี้ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเนี่ยคุณกำลังไปริบอำนาจของคนบางกลุ่มอย่างเช่นกลุ่มผู้ชงภิกษุหรือกลุ่มทวิตเมธาซึ่งมันอาจจะทำให้เกิดการสงครามกลางเมืองก็ได้เนาะมันไม่ได้ทุกอย่างไม่ได้ง่ายขนาดนั้นการที่คุณเปลี่ยนแปลงการปกครองคุณจะเห็นว่าหลายประเทศที่มีการเปลี่ยนแปลงมันเกิดสงครามกลางเมืองหลายประเทศหลายเมืองมากๆนะอย่างประเทศไทยมันก็คือมีความแบบระหองระแหงจนถึงปัจจุบันนี้ประชาธิปไตยของประเทศไทยยังไม่เรียกว่าเต็มใบเลยนะครับผมยังมีความก้ำกึ่งยังมีอะไรบางอย่างหลายๆอย่างอยู่ซึ่งนั่นแหละมันก็จะเห็นว่าบางครั้งการที่คุณเร่งหรือเปลี่ยนอะไรมากจนเกินไปมันอาจจะได้แค่ประชาธิปไตยที่เรียกเขาว่าเปลือกของประชาธิปไตยก็ได้เนาะฉะนั้นตรงนี้มันคือสิ่งที่ต้องค่อยเป็นค่อยไปและให้ประชาชนได้เรียนรู้แบบมากๆเลยเนาะแล้วว่าตรงนี้ก็คือสิ่งหนึ่งแหละที่เรื่องอาจจะไม่ไปไกลเกินขนาดนั้นแต่มันจะให้เห็นว่าสิ่งที่พ่อตัดสินใจถูกแล้วในเวลานี้สำหรับพี่แฮมเห็นด้วยนะเพราะฉะนั้นถ้าจะเปลี่ยนแปลงก็ต้องชนะแล้วเดี๋ยวพ่อขึ้นไปแล้วพ่อพยายามจะเปลี่ยนแปลงตามที่ลูกต้องการเองแต่ไม่ใช่ตอนนี้ซึ่งถามว่าในมุมของพ่อก็ได้คุยกับคุณพ่อของตัวเองมาเหมือนกันคือองค์ทิพย์บวรเขาก็เข้าใจแล้วแหละว่าสิ่งที่เขาทำมันผิดเนาะแล้วก็รู้สึกว่ามันต้องเปลี่ยนแปลงแล้วก็ชอบซีนตรงนี้มากที่บอกว่าถ้าการแข่งขันชนะหรือมีการแข่งขันดำเนินอยู่และเขาต้องตายก่อนอย่าประกาศปล่อยให้ทุกอย่างมันจบก่อนแล้วค่อยประกาศว่าเขาสิ้นแล้วเรารู้สึกว่าคือทุกนาทีทุกลมหายใจยังห่วงอัศวเทวทินน่ะห่วงความรุ่งโรจน์อยู่แม้ว่าตัวเองจะรู้สึกผิดก็ตามแม้ทางเดินที่ตัวเองเลือกมันจะทำให้คนอื่นเดือดร้อนแต่เขารู้สึกว่าอย่างน้อยๆทุกๆครั้งที่เขาเลือกเขายังมีอัศวเทวทินอยู่ในสมการเสมอแล้วว่าตรงนี้คือสิ่งที่แบบชอบมากๆแล้วก็เป็นซีนที่สำคัญที่เห็นว่าความคิดขององค์ที่ปกบวรเนี่ยไม่เคยเปลี่ยนไปเลยแต่เขาแค่เปลี่ยนไปในตอนนี้คือรู้แล้วว่าสิ่งที่เขาคิดบางทีมันเป็นการตัดสินใจแทนคนอื่นเกินไปจนเขาลืมฟังเสียงของคนอื่นก็ตอนนี้ก็รู้สึกว่ามีความแบบเปลี่ยนขั้วขึ้นมาแต่คงได้มีฉากคุยกับหลานอีกแหละแล้วคงให้เห็นว่าแบบปู่เปลี่ยนไปแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็อยากพร้อมที่จะแบบทำทุกอย่างให้มันดีขึ้นโอเคแล้วก็มีการย้อนกลับไปในอดีตนิดนึงว่าทำไมแม่ของชรันต้องตายนะครับผมก็คือนั่นแหละปกป้องแม่ของคณินเพื่อจะไปที่อังกฤษเนาะแต่เพิ่นว่าวิรุณไงรู้ความลับก็เลยส่งคนตามมาแล้วก็เอารถชนนะครับผมก็เลยเกิดเหตุการณ์แบบว่าโศกนาฏกรรมขึ้นมาก็คือเสียทั้งคู่ก็เลยทัดนัยมาช่วยตัวของคณินไว้ทันแล้วก็ไปแล้วก็ชอบเหตุผลที่ตัวละครอย่างชรันไม่ได้โกรธเนาะตอนแรกคงจะโกรธแหละแต่คือพอมารู้ความจริงทัดนัยก็รู้ว่าโอเคมันมีคนอยู่เบื้องหลังแล้วก็รู้ว่าเป็นวิรุณนั่นเองแล้วก็ร่วมมือกับทางมีนานครินทร์เพราะฉะนั้นการที่มีนานครินทร์มาคุณว่าเจ้าชายวสินมาตะโกนบอกว่าเขาเป็นคนฆ่าพ่อแม่ก็ไม่ถูกทั้งหมดเพราะว่าแม่ของชรันตายเพราะปกป้องก็จริงแต่ไม่เขาองค์ที่ปกป้องไม่ได้เป็นคนฆ่าและเป็นคนสั่งฆ่าแต่เบื้องหลังคือวสินนั่นแหละก็ทำให้เขาเข้าใจตรงจุดนี้แล้วก็คณินยังเด็กอยู่ก็โกรธไม่ลงหรอกแล้วก็รักด้วยเนาะก็เลยเลือกที่จะเข้าใจชอบซีนนี้เนาะตอนนี้เขาคุยกันนะเขารู้สึกคือซีเล่นออกมาได้แบบดีอะเลเวลอัพมากการแสดงของซีนะในฉากนี้เนาะเขารู้สึกคือมันเหมือนกับมองสายตาซีแล้วมันเหมือนเขาเข้าใจทุกอย่างจริงๆแล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาไม่ติดใจอะไรเลยแล้วเขาก็รักคนตรงหน้ามากมันโคตรอบอุ่นเลยอะเล่นดีมากซีนนี้ชอบนะครับผมโอเคแล้วก็มีเรื่องของบ้านของรามินเนาะกับคุณพ่อนิดนึงความรู้สึกคือตัวของรามินเองเนี่ยก็คือพอไม่มีเพทายแล้วเนี่ยเขาก็จะเหมือนกับไร้ที่พึ่งละก็เดาไม่ยากว่าการแข่งขันมันจะแพ้นะเพราะว่าพลังใจเขามันไม่ดีเลยเนาะแล้วก็โดนคุณพ่อกดดันมาอีกเนาะสิ่งที่สงสัยคือถ้าคุณพ่อจะกดดันลูกขนาดนี้แสดงว่าคุณพ่อกำลังเอาปัญหาของตัวเองมาลงที่ลูกจนเกินไปแสดงว่ามันเคยมีการแข่งราชประเพณีมาก่อนแล้วถูกป่ะและทารินเป็นคนชนะทารินองค์ที่ปกบวรถึงได้ขึ้นเป็นกษัตริย์อะไรเงี้ยก็แสดงว่าที่ผ่านมาอดีตก็เคยแพ้มาแล้วนี่แล้วทำไมต้องมากดดันลูกขนาดนี้เนี่ยแหละคนเป็นพ่อที่แบบอยากจะชนะโดยที่ไม่แคร์อะไรลืมแคร์แม้กระทั่งลูกของตัวเองโคตรน่าสงสารแล้วก็กดดันลงมาที่ลูกของตัวเองจนแบบเป็นปมด้อยขนาดนี้โอเคส่วนเรื่องอื่นๆเรารู้สึกว่าที่เหลือก็โอเคนะไม่ได้มีอะไรแล้วประเด็นนะครับผมแล้วก็เรื่องของมีนานครินทร์อะไรต่างๆก็ถูกจัดการละเดี๋ยวก็ต้องมีการเลือกอะไรขึ้นมาใหม่
ด้วยความเป็นระบบแบบนี้เนี่ยมันทำให้ระบบแบบหัวเมืองเนี่ยถามว่ามันเวิร์กไหมมันอาจจะเวิร์กในช่วงเวลาหนึ่งแต่เมื่อเวลามันเปลี่ยนไปทุกอย่างมันเปลี่ยนไปมันอาจจะต้องแบบมีการปรับปรุงอะไรบางอย่างมากขึ้นอะไรเงี้ยให้ระบบมันมีความเสถียรมากขึ้นไม่ใช่ให้ต้องลูกมาฟันกันแข่งกันแบบนี้ตลอดเวลาถามไม่มีลูกล่ะดูสิคณินไม่มีลูกแน่นอนในอนาคตจะเป็นอย่างไรถูกปะมันก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงกฎอะไรแบบนี้อยู่แล้วแหละว่าการเลือกกษัตริย์มันอาจจะมีให้เลือกด้วยวิธีแบบนี้ส่วนเรื่องการเลือกตั้งเนี่ยมันก็จะเหมือนกับประเทศที่มีอย่างอังกฤษที่กษัตริย์กลายเป็นถูกไม่อยู่เบื้องหลังละไม่อยู่เบื้องหน้าแล้วก็มีการเลือกตั้งแล้วก็เลือกนายกขึ้นมาดูแลประเทศบริหารประเทศอะไรเงี้ยกษัตริย์ก็จะอยู่ขึ้นไปอีกระดับหนึ่งอีกเลเวลหนึ่งก็เป็นเหมือนไอคอนิกของประเทศแทนซึ่งสำหรับเรารู้สึกว่าประเทศที่เป็นสมบูรณ์ราชาสิทธิราชย์หรือโมนาคีมาก่อนอย่างเงี้ยและยังใช้โมนาคีได้อยู่ถึงปัจจุบันเนี่ยการเปลี่ยนแปลงเป็นประชาธิปไตยยากเพราะว่าผู้นำประเทศเนี่ยไม่ค่อยที่จะยอมสละอำนาจได้ขนาดนั้นหรอกนะครับเพราะฉะนั้นพอมันเป็นแบบนั้นเนี่ยด้วยความที่ผู้นำประเทศติดการใช้ความเป็นโมนาคีมาตลอดเนี่ยการที่คุณจะให้เขาคืนอำนาจมากับประชาชนและเลือกเป็นนายกเนี่ยโอ้โหมันต้องถูกประชาชนบีบถ้าประชาชนไม่บีบใครเขาจะปล่อยอำนาจมายากมากๆเลยในทางทฤษฎีในทางปฏิบัติก็ตามนะคะมันก็จะเห็นว่าหลายๆประเทศที่ในโลกที่จะเป็นโมนาคีอยู่ก็ยังเป็นโมนาคีอยู่แบบนั้นถ้าโมนาคีมันเวิร์กมาตลอดนะมันจะไม่ถูกเปลี่ยนออกมาเป็นแบบเดโมแครซีแบบที่มีกษัตริย์เป็นประมุขน้อยมากอย่างอังกฤษเนี่ยการที่ถูกเปลี่ยนแปลงมาก็เพราะว่าถูกแรงกดดันมาจากภาคประชาชนเยอะพอสมควรโหอังกฤษนี่เยอะขนาดที่ว่ารัฐบาลหรืออะไรกดดันราชวงศ์ได้อะไรอย่างเงี้ยมีการตัดงบได้ราชวงศ์ต้องหาเงินเองนะครับผมอังกฤษเพราะฉะนั้นมันก็จะมีอะไรแบบนี้เกิดขึ้นอะไรเงี้ยซึ่งอย่างประเทศไทยเนี่ยก็คือถูกกดดันในช่วง2475เหมือนกันแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นมานะครับแต่ก็ไม่ได้ความรู้สึกของเราก็คือยังมีความยึดโยงของความเป็นโมนาคีสูงอยู่พอสมควรเหมือนกันยังไม่ได้รู้สึกว่าเป็นประชาธิปไตยที่ 100% แบบอังกฤษขนาดนั้นที่แยกจากกันแบบเด็ดขาดแม้มันจะเหมือนแยกโดยทางกฎหมายแต่ความรู้สึกคือความผูกพันของระดับความถูก treat หรือการดูแลหรือการที่รูปแบบการใช้ชีวิตและ culture บางอย่างมันยังมีความผูกกันมากๆอยู่มันรู้สึกว่าของเราก็ไม่ได้ถือว่าเป็นแบบอังกฤษ 100% ขนาดนั้นอะไรเงี้ยมันยังมีความบางอย่างที่ทำได้และทำไม่ได้อยู่เหมือนกันซึ่งมันก็ต้องถูกปรับไปแต่ระบบบริบทของแต่ละประเทศที่มันแตกต่างกันนะด้วยความที่ culture มันแตกต่างกันอะไรเงี้ยโอเคก็เลยคิดว่าการเปลี่ยนแปลงมันทำเกิดขึ้นได้แต่มันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นการที่เขาพูดประเด็นของ democracy ขึ้นมาเยอะๆหรือประชาธิปไตยขึ้นมาเยอะเนี่ยมันก็อาจจะเป็นความคิดของคณินที่อยู่ที่อังกฤษมาก่อนแล้วก็เห็นความประชาธิปไตยที่มันแบบดูเต็มมากๆของอังกฤษมาก่อนแต่พอมาใช้กับประเทศที่มีความเป็นโมนาคีสูงมันยากนะฮะไม่ได้ง่ายเท่าไหร่โอเคก็ประมาณนี้กับข้ามฟ้าเคียงเธอเดี๋ยวค่อยไปดูกันต่อใน EP จบนะครับผม2 สิงหาคมเนาะ EP สุดท้ายนะครับผมโหดูเดือดแน่นอนแล้วก็น่าจะเป็นอะไรที่น่าจะสร้างความประทับใจให้เราแน่นอนเนาะเดี๋ยวเรามาปิดเรื่องนี้ไปด้วยกันในสัปดาห์หน้าละกันสัปดาห์นี้แหละไม่ใช่สัปดาห์หน้าพี่ให้มาช้าไปแล้วโอเคก็เดี๋ยวไว้เจอกันนะครับผมตอนจบขอบคุณอีกครั้งฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามที่สื่อทางทุก Instagram Twitter แล้วก็ Facebook วันนี้พี่แฮมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย